วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจริง Baby Jingle นะคะวันนี้เรามาพร้อมกับคลิปแต่งหน้าเต็มอันใหม่ลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่จริงลงไปใน IG แล้วคนชอบกันเยอะมากนะคะจริงแต่งลุคนี้ไปงานคนก็ชอบกันหลายคนเหมือนกันซึ่งลุคนี้เนี่ยจริงตั้งชื่อว่า everyday ติด glam เพราะว่าจริงแล้วมันเป็นลุคที่เบสิกมากๆนะคะแต่ว่าจริงติดขนตาแม่เหล็กที่มันดูแบบจับโชว์มากๆมันก็เลยเป็นลุคที่แบบสามารถแต่งออกงานได้ด้วยและเพื่อไม่ให้คลิปแต่งหน้านี้น่าเบื่อเกินไประหว่างแต่งหน้าจริงก็เลยจะเมาส์มอยชีวิตตอนที่จริงอยู่เกาหลีก็เอาเป็นว่าไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หน้าสดก่อนนะคะด้วยสภาพอากาศบ้านเราเป็นแบบนี้รูทีนสกินแคร์ของจริงตอนที่อยู่ไทยกับเกาหลีก็คือไม่เหมือนกันเลยพอมาไทยเจออากาศร้อนทีรูขุมขนเห็นชัดขึ้นมากนะคะจริงมีคนเกาหลีที่รู้จักที่เขาแบบผิวดีตั้งแต่เกิดเหมือนกันอยู่เกาหลีก็คือหน้าใสกิ้งแล้วพอมาไทยเจออากาศที่มันร้อนจัดๆอย่างเงี้ยรูขุมขนก็เห็นชัดขึ้นนะคะจริงๆช่วงหลังผิวจริงก็ค่อนข้างแห้งนะคะแต่ว่าพอกลับไทยก็จะมีทีโซนที่จะมีความมันขึ้นนิดนึงรูทีนสกินแคร์ที่จริงใช้ช่วงนี้คือเวิร์กมากนะคะคือมันยังบางเบาให้ความชุ่มชื้นแล้วก็คุมมันแต่งหน้าแล้วก็ติดทนไม่ว่าจริงจะออกไปเจอสภาพอากาศร้อนแค่ไหนเมคอัพก็ไม่หยาที่จริงใช้เนี่ยจะเป็นลายที่ออกใหม่ของ L'Oreal นะคะอันนี้คือใช้เจลล้างหน้ามาครึ่งขวดแล้วอะจะมีเป็น L'Oreal Paris HA Oil Control Lip Plumping Cleansing Gel มีตัว HA Night Serum แล้วก็ HA 8 Hour Oil Control Gel Cream เป็น moisturizer เนื้อเบามากตัวเจลล้างหน้าจะมีทั้งไฮยาลูรอนแล้วก็ไซลิซิลิกแอซิดนะคะปกติอยู่เกาหลีจริงจะไม่ใช้โฟมล้างหน้าตอนเช้าแต่อยู่ไทยตื่นมาบางทีระบบสกินแคร์ก่อนนอนเยอะก็จะใช้เจลล้างหน้าตัวนี้ทุกวันนะคะตัวนี้ล้างหน้าสะอาดมากนะคะแต่ว่าไม่แห้งเลยผิวยังชุ่มชื้นแล้วก็มันน้อยลงชอบมากส่วนตัวไนท์เซรั่มตัวเนี้ยคือของเด็ดนะคะสกินแคร์เอ็กซ์เพรสหลายคนชอบตัวนี้มากซึ่งจริงเองก็คือใช้ตัวนี้มาตั้งแต่กลับไทยแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วอ่ะผิวดูฉ่ำดูแบบอิ่มน้ำมากขึ้นรูขุมขนดูเล็กลงแล้วผิวก็ไม่ค่อยมันด้วยซึ่งตัวไนท์เซรั่มเขาจะมี 2% ไฮยาลูรอนแล้วก็ไซลิซิลิกแอซิดนะคะเลยแนะนำให้ใช้กลางคืนเพราะว่าไซลิซิลิกแอซิดเนี่ยจะไปผลัดผิวอ่อนๆพอมีไฮยามาด้วยก็จะช่วยทั้งเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้ผิวแล้วก็ลดความมันผิวทำให้รูขุมขนดูเล็กลงเนื้อก็บางเบาเหมือนเดิมเลยจริงใช้แล้วไม่แสบผิวนะคะพอใช้เนี่ยตื่นมาผิวจะดูฟูขึ้นใช้ติดต่อกันผิวดูเรียบเนียนขึ้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นหน้าจะมันน้อยลงตื่นมาผิวก็ไม่หยาตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ก่อนนอนนะคะส่วนกลางวันจริงก็จะใช้เป็นตัว HA ปกติของเขาอันนี้คือขวดที่3แล้วมั้งจริงแบบเพิ่งเปิดขวดใหม่ใครเล็งตัวไหนเซรั่มไว้อยู่ก็คือไปจัดได้เลยนะคะมันใช้ดีมากไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายก็สามารถใช้ได้นะคะใครมีแฟนอย่างนี้ก็แบ่งกันใช้ก็ได้หลังทาเซรั่มแล้วก็จะปิดด้วยตัวเจลครีมของเขานะคะตัวนี้เป็นอีกตัวที่แนะนำมากเพราะว่าเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ที่ช่วยคุมมันผิวเนื้อบางเบาแต่ว่าผิวชุ่มชื้นคนผิวมันจะต้องเลิฟเขาเป็นมอยส์เจอไรเซอร์เนื้อเจลครีมจะไม่มีส่วนผสมของน้ำมันช่วยล็อกความชุ่มชื้นผิวดีมากไม่อุดตันผิวนะคะทาแล้วผิวชุ่มชื้นนานแถมมันน้อยลงไม่รบกวนเมคอัพด้วยทากันแดดทับก็ไม่มีปัญหานี่นะพอทาไปเสร็จปุ๊บผิวจะมีความแมตต์แบบนี้นะคะแต่ว่าเติมความชุ่มชื้นให้หน้าไปแล้วอันนี้คือเป็นรูทีนที่จริงใช้จริงๆนะแล้วก็ชอบมากคือเป็นรูทีนที่เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากอะถ้าใครพ่ายแพ้กับสภาพอากาศประเทศไทยแต่งหน้าเท่าไหร่หน้าก็หยาแต่งหน้าแล้วนอยอะไรเงี้ยแนะนำให้ลองใช้ดูนะคะบางคนเข้าใจผิดว่าพอตัวเองผิวมันก็จะต้อง skip moisturizer ไม่ทา moisturizer เลยแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเพราะว่า moisturizer เนี่ยมีหลายเนื้อมากๆหลาย texture ถ้าเราเลือก moisturizer เนื้อดีๆที่เหมาะกับสภาพอากาศเนี่ยเขาก็จะช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื้นนะคะแล้วก็มันน้อยลงก่อนจะใช้เมคอัพคุมมันเนี่ยก็แนะนำให้เริ่มจากการเตรียมผิวโดยใช้สกินแคร์ที่ช่วยคุมมันนะคะเพราะว่ามันจะทำให้งานผิวออกมาดีแล้วก็เมคอัพติดทนทั้งวันเดี๋ยวเจ๊งใส่พิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะยังไงก็ไปจัดกันได้เลยใช้ดีมากเสร็จแล้วจะทากันแดดนะคะจริงๆช่วงนี้จริงไม่ได้มีแบบงานผิวรองพื้นหรือว่าคูชั่นที่ชอบเป็นพิเศษนะคะเพราะรู้สึกว่าอันที่เนื้อดีบางทีสีไม่ตรงอันที่สีตรงบางอันก็อาจจะแบบแห้งไปอย่างนี้อย่างวันนี้จริงจะใช้คูชั่นอันนี้ของฟรีนะคะมันสีโอเคแต่ว่าเนื้อค่อนข้างจะแห้งจริงก็เลยจะลงเป็นตัวคอนซีลเลอร์อันนี้นิดนึงก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะมามอยเรื่องเกาหลีกันนะคะอย่างแรกเลยคือคนถามเยอะมากเวลาที่เจอหน้าก็คือไม่คิดถึงเกาหลีหรอผ่านมาเดือนนึงแล้วจริงก็ไม่ได้รู้สึกคิดถึงอะไรนะคะเพราะว่าอีก2 วันก็ต้องบินไปทำงานที่เกาหลีแล้วก็ตอนที่จริงอยู่เกาหลีจริงก็บินกลับมาที่ไทยบ่อยก็เลยรู้สึกว่าเกาหลีคือแค่หน้าปากซอยจริงๆต่อมาลงแป้งนะคะแล้วก็จะพูดถึงเรื่องการเหยียดใดๆในเกาหลีเพราะว่าจริงคิดว่าจริงพูดหลายรอบแล้วแต่ว่ามันก็ยังเป็นท็อปิกแรกที่คนอยากรู้ตลอดก่อนอื่นเลยประสบการณ์ที่เจอที่ชัดเจนที่สุดก็คือตอนนั้นที่แบบนั่งแท็กซี่จริงเคยมีเล่าไปในวล็อกตอนที่จริงเจอแต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องแย่ๆที่จริงเจอจากคุณลุงแท็กซี่จริงจะเล่าประสบการณ์อันนึงที่จริงเจอกับคุณลุงแท็กซี่ที่ปูซานแล้วแบบมันตราตรึง
จนถึงทุกวันนี้จริงๆเคยมีเล่าไปนานมาแล้วแต่ว่าก็จะเล่าให้ฟังอีกทีนะคะว่าตอนนั้นที่จริงไปปูซานคือมันนานมากและหลายปีมากแล้วคุณลุงแท็กซี่เขามีมือถือที่แบบเปิด Navigator เปิดแมปใช่ไหมแล้วพอขับไปเขาก็จะเปลี่ยนไปหน้าที่แบบเรียนภาษาอังกฤษตอนนั้นจำไม่ได้แล้วว่าบทสนทนาเริ่มยังไงแต่ว่าคุณลุงเขาให้เราเดาว่าเขาอายุเท่าไหร่ซึ่งนี่ก็เดาแบบ50 60อะไรอย่างงี้ไหมคุณลุงเขาก็แบบหัวเราะเพราะอายุจริงๆของคุณลุงคือแบบ70กว่าเขาเกษียณแล้วเขาแบบไม่อยากจะอยู่บ้านเฉยๆแล้วเขาก็ไม่อยากจะลืมภาษาอังกฤษเขาก็เลยมาขับแท็กซี่แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยเขาเล่าว่าตอนที่เขาแบบอายุ30อะไรเงี้ยเขาเคยไปทำงานที่อเมริกามีวีซ่าใดๆเลยนะแต่ว่าพอเกษียณแล้วก็กลับมาอยู่เกาหลีเขาก็กลัวจะลืมภาษาอังกฤษตอนนั้นคือแบบเปิดสวิตช์ในหัวจริงเป็นอินสปิเรชันที่แบบดีมากอะเพราะว่าเราก็ยังเด็กอยู่เราก็ยังมองตัวเองตอนอายุ70ไม่ได้แต่อันนี้คือแบบทำให้เราคิดว่าว่ะถ้าสมมติเรามีลูกโตหมดแล้วเราเกษียณแล้วเราทำอะไรดีอันนี้คือเป็นเรื่องที่แบบอินสไปร์จริงมากๆจนถึงทุกวันนี้นะคะตัดภาพกลับมาคุณลุงแท็กซี่ที่เหยียดในวล็อกนั้นจริงก็สตันมากๆอยู่เพราะว่าตอนที่เราขึ้นแท็กซี่เนี่ยคุณลุงเขาก็แบบก็ชวนคุยคุณลุงเขาก็ถามว่าแบบมาจากไหนกันนี่ก็บอกว่าอ๋อหนูเป็นคนไทยค่ะเพื่อนก็เป็นคนไต้หวันอันนี้จริงก็จะเล่าซ้ำกับที่จริงเล่าไปในวล็อกนะแต่ว่าคุณลุงบอกว่าอ๋อประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ดีนะแต่ว่าเขาพูดแบบในเชิงของเศรษฐกิจที่ประเทศไทยกลายเป็นแบบนี้เพราะว่าคนไทยไม่ทำงาน คือตอนแรกอะคุณลุงชมว่าคนไทยอะน่ารักใจดีแต่ว่าที่ประเทศไทยเป็นอย่างนี้เพราะว่าคนไทยไม่ทำงานตอนแรกนึกว่าตัวเองหูฝาดด้วยซ้ำเราก็ไม่คิดว่าอยู่ๆเราจะโดนโจมตีแบบนี้แต่เขาก็ไม่ได้เหยียดแค่คนไทยนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยท็อปิกของเราก็คือแบบเขาพูดว่าคนเกาหลีดีที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วนี่ก็พยายามชวนคุยกับลุงนี่ก็บอกว่าหนูเคยไปแบบเซบูอะไรเงี้ยแล้วก็เจอคนเกาหลีเยอะมากเพราะว่าคนเกาหลีไปเรียนภาษาอังกฤษคุณลุงก็เอาเลยคุณลุงก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนเกาหลีจะต้องไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์เพราะว่าภาษาอังกฤษของคนเกาหลีดีที่สุดแล้วนี่ก็เลยบอกว่าเขาอาจจะอยากไปแบบเรียนเรื่องการพูดให้ได้สำเนียงภาษาอังกฤษเป๊ะๆอย่างนี้เขาก็บอกว่าไปเรียนทำไมสำเนียงภาษาอังกฤษของคนเกาหลีดีที่สุดแล้วคุณลุงก็พูดต่อว่าเนี่ยอย่างคนจีนที่มาเกาหลีเนี่ยพูดภาษาเกาหลีสำเนียงก็ไม่ได้เวลาที่ไปเมียงดงนี้ก็พูดคำว่าเมียงดงไม่ได้พูดว่าเมียงต้งนี่ก็เลยบอกว่ามันเป็นภาษาจีนของเขาที่แบบว่าศัพท์ภาษาจีนของคำว่าเมียงดงมันก็คือเมียงต้งอะไรประมาณเนี้ยเขาก็บอกว่าไม่สิมาประเทศคนอื่นเราก็ต้องพูดให้ได้สิคนญี่ปุ่นก็เหมือนกันพูดไม่เห็นจะได้เลยอะไรเงี้ยบอกก่อนว่าอันเนี้ยจริงจำคอนเท็กซ์อื่นไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาหลายเดือนแล้ววันนั้นคุณลุงพูดหลายท็อปิกมากๆโดยคีย์พอยต์ของคุณลุงก็คือคนเกาหลีเก่งที่สุดซึ่งอันเนี้ยพอจริงไปเล่าให้คนเกาหลีที่รู้จักหลายๆคนฟังเขาก็บอกว่าอันนั้นมันแบบไม่ปกติแล้วตอนที่จริงไปเซี่ยงไฮ้ไกด์ที่อยู่บนรถทัวร์ก็ย้ำมากว่าคนจีนดีที่สุดประเทศจีนเก่งที่สุดยาจีนดีที่สุดจริงก็เลยนึกถึงคุณลุงแท็กซี่คนนี้เราก็คิดว่าอยากให้ไกด์จีนคนนั้นกับคุณลุงแท็กซี่คนนี้เถียงกันแต่คือบอกก่อนว่าจริงมีคนเกาหลีที่รู้จักหลายคนที่น่ารักมากนะคะไม่ใช่ทุกคนจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือเคสพิเศษนอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยคือเวลาผ่านไปนานแค่ไหนจริงก็ไม่ค่อยเจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีหรือคนที่ไม่ค่อยน่ารักมีแต่ที่จริงก็เล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าแบบสุดท้ายแล้วคนที่เหยียดกันเองก็อาจจะเป็นคนไทยด้วยกันเพราะว่าเหตุการณ์ที่จริงเจอก็คือแบบคนไทยที่เก่งภาษาเกาหลีกว่านี่ก็เหยียดว่าแบบภาษาเกาหลีเราแบบไม่ได้เก่งเท่าเขาซึ่งนี่ก็มองว่าเวลาที่นี่เจอคนที่แบบเก่งภาษาเกาหลีหรือภาษาอังกฤษกว่านี้นี่ชื่นชมมากเลยนะแบบเฮ้ยยูแบบเป็นคนเก่งอะแต่แบบทำตัวไม่น่ารักใส่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อะคุณก็อาจจะมีด้านอื่นที่เก่งกว่าเราก็อาจจะมีด้านอื่นที่เก่งกว่าคุณมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องมาแบบเหมือนเหยียบกันอะมันไร้สาระมากแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจอคนไม่น่ารักก็แค่เป็นประสบการณ์ที่จริงเจอแต่จริงเจอแค่คนเดียวไงก็เลยไม่มีเรื่องอื่นให้พูดเสร็จแล้วจะปัดบลัชนะคะอันนี้จริงปัดเป็นสีออกแบบชมพูม่วงๆแต่มันจะไม่ใช่ม่วงแบบม่วงตะโกนมันจะเป็นสีที่ดูสุภาพและสามารถปัดออกงานได้แก้มไม่ชมพูเกินไปต่อมาจะพูดถึงเรื่องบ้านที่เกาหลีนะคะคือที่เกาหลีเนี่ยอย่างโซลเนี่ยด้วยความที่เขาไม่ใช่เมืองที่แบบใหญ่มากส่วนใหญ่คนก็จะอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นห้องเช่าใครที่มีบ้านที่โซลได้เนี่ยต้องรวยมากๆนะคะอย่างดาราอย่างเงี้ยคือเขาจะมีบ้านอยู่แบบแอเรียที่คนรวยอยู่กันเช่นฮันนัมดงอะไรอย่างเงี้ยบ้านแถวนั้นก็คือราคาเป็นแบบ100 ล้านนะคะแล้วมันไม่ใช่บ้านที่เป็นแบบบ้านหลังๆขนาดนั้นนะบางที่ก็คือเป็นแค่แบบอพาร์ตเมนต์มีฟาซิลิตี้ดีพื้นที่กว้างหน่อยแต่ราคาก็คือแบบโดดไปสูงมากๆถ้าสมมติจะซื้อบ้านที่เกาหลีอย่างน้อยต้องมีแบบ30 ล้านบาทขึ้นไปคนก็เลยจะชอบอยู่แบบชานเมืองไปอยู่แถวๆคยองกีโดอะไรอย่างนี้แต่ที่เกาหลีก็มีแบบระบบ
ปล่อยกู้อะไรอย่างงี้คนก็แบบกู้ซื้อห้องนู่นนี่เหมือนกันนะคะแล้วก็เขาก็มีระบบที่เรียกว่าชอนเซก็คืออยู่จนครบสัญญาแล้วเราก็ได้เงินนั้นคืนอันนี้จริงก็แบบไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องระบบชอนเซขนาดนั้นแต่ทุกเดือนอะไรอย่างงี้เราก็จ่ายค่าส่วนกลางค่าน้ำค่าไฟใดๆเองแต่แน่นอนว่าชอนเซก้อนหนึ่งก็คือแบบจุกนี่นะทุกคนมันเป็นสีชมพูที่แบบกำลังพอดีดูสุภาพแล้วจริงก็จะปัดอันนี้เพิ่มนิดนึงนะคะคืออันนี้มันเป็นของแถมมาเขาไม่ได้มีขายแต่มันจะเป็นสีแบบขาวๆชมพูมองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่เดี๋ยวปัดเราก็จะเห็นมันเหมือนเป็นการแบบไฮไลท์แต่จะไม่ปัดเยอะเกินไปนะคะเพราะว่ามันแอบดูปลาทูได้จริงเพิ่งทำ Reels เทคนิคปัด blush ไปด้วยก็มีใช้ตัวนี้นี่น่ารักเนาะแล้วก็ปัดคางนิดนึงให้ดูชัดๆอีกทีนะคะมันจะดูแบบละมุนมีมิติมากขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้พอจริงปัด blush แค่ตัวเดียวมันก็ดูเป็นแบบแฟลตดูเป็นแบนแต่ว่าพอมีไฮไลท์มาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะดูแบบมีแสงกระทบแล้วก็พาเลตตาเดี๋ยวจริงจะใช้พาเลตนี้นะคะจะปัดสีนี้แล้วก็จะพูดถึงเรื่องแบบโรงแรมที่เกาหลีนะคะพอจริงทำงานอันเนี้ยจริงก็มีโอกาสได้ไปนอนหลายโรงแรมคือหลายๆโรงแรมในโซลอะราคามันก็จะเริ่มตั้งแต่แบบ 5,000 6,000 ถ้าเป็นโรงแรมดีๆนะคะเท่าที่จริงไปนอนมาจริงก็ยังไม่ได้มีโรงแรมไหนที่แบบชอบขนาดนั้นเลยบางที่แบบราคาเหยียบหมื่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้สะดวกสบายเท่าโรงแรมที่ไทยคนเกาหลีหลายๆคนที่รู้จักที่มาไทยเขาชอบโรงแรมที่ไทยกันมากนะคะอย่างถ้าสมมติไปคิมตันมาลายอย่างเงี้ยคนเกาหลีเยอะมากเพราะเขามองว่าเฮ้ยคือราคาคือละหมื่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีfacility เยอะวิวก็สวยคนก็เลยชอบมาพักที่ไทยกันห้องโรงแรมที่เกาหลีบางทีมันก็จะเล็กๆหน่อยแต่พอทำเลดีราคามันก็เลยแพงแล้วเดี๋ยวจะลงสีนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าจริงแบบมั่วซั่วอะไรขึ้นมาเองนะอันนี้คือคนเกาหลีที่รู้จักแบบคุณแม่อะไรเงี้ยก็เป็นคนบอกเหมือนกันว่าเขาแบบชอบโรงแรมที่ไทยเพราะว่าสวยแล้วก็สบายแต่จริงก็ไม่ใช่ว่าจะมองว่าประเทศไทยดีที่สุดเหมือนกันนะ แต่จริงไปเป็นแบบไฟเตอร์คนที่4ป่ะประเทศไทยดีที่สุดแต่ไม่ใช่นะคือจริงก็มองว่าทุกประเทศมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปแล้วก็เดี๋ยวจริงจะใช้น้ำตาลอันนี้นะคะในการวาด Dolly Eye จะให้ทุกคนดูก่อนคือน้ำตาลเข้มแถวบนเนี่ยสีมันก็คล้ายๆกันแต่จริงมองว่าสีที่เข้ากับการวาด Dolly Eye สำหรับสีผิวจริงที่สุดเนี่ยก็คือสีนี้ถ้าใช้สีนี้มันจะดูอมส้มไปนิดนึงสีนี้ก็อาจจะเข้มเกินไปนิดนึงแล้วมีกลิตเตอร์อีกสีนี้ก็อ่อนไปหัวข้อต่อไประหว่างที่จริงเขียน Dolly Eye ก็คือเรื่อง MBTI นะคะถ้าใครไม่คุ้นกับคำว่า MBTI เนี่ยก็คือเป็นประเภทของนิสัยนะคะที่เขาจำแนกเป็น16ประเภท MBTI เป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึงนะคะแบบสมมติเราไปร้านอาหารโต๊ะข้างๆก็คืออาจจะพูดถึงเรื่อง MBTI ซึ่งตัวจริงเองเนี่ยจริงก็ค่อนข้างจะสนใจในเรื่อง MBTI เวลาที่ไปเจอผู้คนนะคะเพราะว่าการที่เรารู้ว่าตัวเราเป็น type ไหนคนที่คุยด้วยเป็น type ไหนอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเข้าใจถึงมุมมองของเขาแล้วก็รู้วิธีที่จะ approach เขาอย่าง MBTI ของจริงก็คือเป็น INFP นะคะอันนี้คือจริงๆมันมีให้ทำหลายเว็บมากๆแล้วก็จะมีทั้งแบบจริงจังมากไม่จริงจังมากแต่ว่าคือถ้าสมมติเราแค่อยากรู้เบสิกอะไรเงี้ยก็ทำเว็บไหนก็ได้จริงๆเนี้ยจริงเคยทำเว็บนึงแล้วจริง up story ว่าจริงทำในเว็บนี้ไปจริงเป็น INFP นะก็จะมีคนที่แบบเป็นตำรวจ MBTI มาบอกว่าเว็บนี้มันไม่แม่นนะคะต้องไปทำเว็บนู้นอะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยทำทุกเว็บแล้วก็ทำมาหลายปีแล้วก็คือยังเป็น INFP นะคะฉะนั้นวอนตำรวจ MBTI อย่าลงนี่ทำทั้งแบบภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีทำทุกเว็บที่คนบอกว่าอันนี้ถูกต้องสุดอันนี้ accurate สุดยังไงจริงก็ยังเป็น INFP พอไปอยู่เกาหลีปุ๊บอะไรก็ล้วน relate กับ MBTI นะคะเขาก็จะมีคำศัพท์เป็นแบบเรียก type นู้น type นี้ INFP เขาก็จะเรียกว่าเป็น INFP ถ้าเป็น ENFP ก็จะเป็น NFP แล้วก็อย่างเรื่อง MBTI เนี่ยที่เกาหลีจะมีท็อปิกที่แบบคนเกาหลีชอบเอามาทำเป็นมีมก็คือ type ที่เป็น T กับ F นะคะคนประเภท T เนี่ยจะเป็นประเภทแบบ thinking logic มากๆใช้สมองส่วน F เนี่ยก็จะเป็นประเภทแบบใช้หัวใจใช้อารมณ์ใดๆอย่างจริงเนี่ยจริงเป็น F ใช่ปะจริงมองท้องฟ้าจริงก็ท้องฟ้าวันนี้สวยจังอะไรอย่างงี้คนประเภท T ก็อาจจะมองว่ามองท้องฟ้าทำไมอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะตลกดีจริงจำไม่ได้ว่าจริงใช้ Dolly Eye อันไหนเขียนแต่ว่าเดี๋ยวจะลองใช้อันนี้อย่างเรื่อง Dolly Eye เนี่ยที่เกาหลีก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเหมือนกันนะคะเพราะว่า Dolly Eye หรือว่าที่เรียกว่า a c u o s i เนี่ยมันจะทำให้หน้าดูเด็กลงฉะนั้นหลังๆเวลาที่แบรนด์เครื่องสำอางเขาออกโปรดักต์ใหม่มาบางทีก็จะเป็นเรียกว่า a c u o s i Maker เอาไว้เขียน Dolly Eye ใดๆลงไฮไลท์ก่อนแล้วก็ลงตรงหัวตานะคะเสร็จแล้วจะเขียนอายไลเนอร์นะคะอันนี้เดี๋ยวจริงเขียนให้ดูก่อนต้องใช้สมาธิจริงจะเริ่มเขียนจากแบบตรงนี้นะคะแล้วก็ลากหาง
คือที่จริงอัดคลิปวันเนี้ยเมื่อคืนด็อกิเมนทารีเรื่อง Burning Sun เพิ่งออกมาถ้าใครไม่ได้ตามข่าวเลยก็อาจจะไม่คุ้นว่า Burning Sun คืออะไรแต่ว่า Burning Sun เนี่ยเป็นชื่อผับในเกาหลีที่ปิดตัวไปนานแล้วนะคะเพราะว่าเขามีการแบบพาประเวณีมอมเหล้าผู้หญิงในผับแล้วก็กระทำอนาจารอัดคลิปใดๆซึ่งอันเนี้ยจริงมองว่ามันเป็นเคสที่ค่อนข้างจะเอ็กซ์ตรีมมากๆในเกาหลีในคลิปที่คนเอาคัดออกมาจากด็อกิเมนทารีอันนั้นก็จะเป็นแบบซึงลีกระชากผู้หญิงแล้วก็บอกให้ผู้หญิงแบบ respect เขาหรืออะไรเงี้ยคือแบบ so disgusting แต่ซึ่งผู้ชายเกาหลีที่ดีก็มีนะคะเพราะว่าผู้ชายเกาหลีที่เพื่อนจริงคบอยู่ตอนเนี้ยเขาโตมากแบบ mature แล้วโตแล้วเขาก็เลยพร้อมที่จะ commit ตั้งหลักปักฐานสิ่งที่จริงฟังแล้วแบบเฮ้ยทำไมเขาแบบดีขนาดนั้นบ้านแล้วก็ที่ทำงานเขาอยู่ห่างจากเพื่อนจริง2 ชั่วโมงเขาสามารถแบบเลิกงานแล้วก็ขับรถมาเพื่อมากินข้าวกับเพื่อนแล้วก็ขับกลับรวมทั้งหมดเป็นเวลา4 ชั่วโมงแล้วก็ด้วยความที่ผู้ชายก็ทำงานแบบจันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีเวลาวันธรรมดาขนาดนั้นแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ใดๆเขายกให้เพื่อนจริงหมดเลยแล้วเขาแพลนเดทคือจะพาไปไหนจะมารับกี่โมงใดๆเขาเป็นคนจัดการให้หมดแล้วอย่างเพื่อนจริงคนนี้เนี่ยคือเขาเป็นต่างชาติแล้วเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วถ้าให้พูดตรงๆก็คือเพื่อนก็คือมีเยอะกว่าแต่ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้มองว่าเขาไม่จำเป็นต้องเทคแคร์ผู้หญิงอะคือเขาสปอยเพื่อนเยอะมากเพื่อนอยากได้อะไรเขาก็ซื้อให้โดยที่ไม่ต้องขอสมมุติว่าพูดแค่แบบนิดนึงวันต่อมาก็อาจจะเห็นสิ่งนั้นแล้วหรืออะไรเงี้ยแบบเป็น provider ที่แท้อันนี้จริงเขียน eyeliner ข้างล่างเพื่อแบบเปิดขอบตาล่างนะคะแล้วที่พีคกว่านั้นก็คือเพื่อนจริงคนนี้เป็นคริสเตียนแล้วเขาก็พูดตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะแต่งงานกับคนที่นับถือเหมือนเขาเท่านั้นเพราะว่าด้วยความเชื่อเขาใดๆเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะให้แบบผู้ชายมาเปลี่ยนศาสนาแค่เพราะเขาอยากให้แบบต้องเป็นคนที่เชื่อในสิ่งนั้นจริงๆซึ่งแน่นอนว่าโอป้าคนนี้เนี่ยตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนศาสนาอยู่นะคะซึ่งทุกอย่างใช้เวลาประมาณ6 เดือนในการเข้าคลาสไบเบิลอ่านหนังสือใดๆแล้วเขาก็บอกว่าตอนแรกเขาไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าเลยจนกระทั่งแบบมาเจอเพื่อนนี่แล้วเขาเลยบอกว่าอันนี้คือ God's blessing พระเจ้าส่งเพื่อนนี่มาให้เขานี่เลยแบบและเขาแบบเป็นสุภาพบุรุษมากๆนะคะเขา respect ทุกอย่างของเพื่อนจริงเพราะผู้ชายเกาหลีเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องมือปลาหมึกเนาะจะแบบมือไวจับขวับนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่เลยเป็น gentleman แบบ 100% อันนี้เดี๋ยวเราจะติดขนตาแม่เหล็กกันนะคะติดชูแล้วก็จะปัดขนตาล่างล่าสุดที่จริงแบบเมนชั่นว่าถ้า future husband จริงอยู่เกาหลีจริงก็คงจะอยู่เกาหลีคนก็คิดว่าจริงแบบมี future husband เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยก็คือไม่มีนะคะถ้ามีจริงก็คงจะอวดแฟนบ้างเสร็จแล้วทาลิปนะคะจริงก็จะทาสีเบสเป็นตัว Wake Make เบอร์ 9เหมือนเดิมซึ่งอันนี้จริงใช้แทบจะไม่เหลือให้ทาแล้วแต่ว่าเราจะถูๆให้สีเขาออกก็จะทาลิปอันนี้นะคะโอเคทุกคนนี่ก็เป็น finish look นะคะวันนี้แสงไม่เป็นใจเลยแล้วไม่พอนะจริงถ่ายคลิปเสร็จขาตั้งกล้องอันที่จริงใช้เมื่อกี้ก็คือหัก ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ